ควานทางทั้งหมดกันเดียวนั่งคล่อมไปครับนั่นแหละครับจับแน่นๆยกขึ้นมาแล้วครับบายบายเลยครับบายบายครับว่าทีนี้ว่าเป็นภาพของงานช้างก็สามารถรับหนักเอาไว้ได้เดียวทีมงานที่สูงครับตัวนี้เอาครับขอบคุณมากครับที่ลงร่วมสนุกกับเรากับการนั่งเลี้ยงไปเก็บฟ้าขึ้นได้ครับส่งขึ้นไปทีสองครับค่อยๆตามมาทีสุดท้ายครับเรียบร้อยครับค่อยสวยครับก็ผ่านแล้วสำหรับลงสมาธิครับค่อยๆโยนลงไปสองทีด้วยกันครับต่อเข้าลูกที่สองกันบ้างว่าจะลงอีกสักกี่ทีนะครับโยนลูกนี้ครับไม่โดนครับโอ้ไม่โดนนะโหครับแถวเลยลูกสุดท้ายแล้วครับลูกนี้โดนไม่โดนครับลงครับไปตามสาวฝาเยียบเคลื่อนตัวขึ้นไปเด็กครับไอ้ขึ้นเริ่มบรรเลงครับโอ้มันเลยครับตัวนี้โอ้หน้าตาจะปั่นให้จบแล้วครับได้ทั้งหมดเลยเตรียมตัวดีๆครับเลยสวัสดีครับเอาหนูก็ลงมาได้ครับกับการเล่นแชร์บอลครับนี่ครับน้องผู้หญิงก็ได้มาลงได้ครับลูกทั้งสองท่านก็ต้องโชว์กับการเล่นแชร์บอลทั้งแก้ผิวข้าแล้วเป็นร้านสามลูกครับน้องท่านแบบนี้นี่ครับขอแก้ผู้เกี่ยวของท่านครับต้นโชว์เราหน่อยครับแค่นี้ผมครับขอครับรับครับลูกเอ๋โอ้เลยขอบคุณมากมากที่หนูถ้าได้ต้องการจะเลี้ยงช้างก็อาหารช้างก็มีจำหน่ายก็ช่วยเหลือ40 บาทแล้วจะเลี้ยงช้างได้ครับผมก็ในข้อเป็นโครง40 ข้อต่อไปนะครับ सब कुछ आपने देख लिया है हाथी भी होगा बीच में हाथी रह गया था एक ये भी होगा चलो अल्लाह हाफिज
ये जुल्म जो हमें दिखता नहीं है हाथियों के ऊपर जो यहाँ होता है पीछे बैकग्राउंड पे।